วยแน่ถ้าไม่มาสูตร3ตายแน่ครับถ้าไม่มาเป็นแค่ชื่อสูตรครับให้มันฟังดูแล้วระวังตัวเองครับไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับผมเอาสูตรมาเสนอเท่านั้นเองไม่ได้เป็นผู้รู้มากเพราะผมไม่ได้เป็นผอ.กองสลากนะครับจำไว้ด้วยผมแค่ผัวยายแอว ก็อภัยครับล้อเล่งเป็นแค่สูตรคำนวณหวยแค่นั้นเองครับอย่าไปจริงจังมากถ้าตรงกันก็รวยไปถ้าผิดพลาดก็ซวยนะครับระวังให้ดีชื่อสูตรผมเตือนใจตอนนั้นว่าตายแน่ถ้าไม่มาสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่3นะครับอยากให้ท่านได้ในร่ำในรวยจากการเล่นหวยจะเป็นจริงหรือเปล่า50-50ครับอยู่ที่ดวงนะไม่อย่างนั้นผมเป็นเศรษฐี 2,000 ล้านไปแล้วป่านนี้นะครับวันนี้กลับมาจากเล่นน้ำทำบุญมาเจอสูตรหวยก็คิดดูคำนวณดูครับเอาไปประมวลผลกับสูตรเด่นที่ผมให้ไว้ก่อนหน้านี้มีหลายสูตรแล้วก็สูตรดับออกมาตัดครับช่วยตัวเองนะครับโตแล้วการช่วยตัวเองดีที่สุดครับไม่ต้องง้อใครมากมายสูตรนี้เด่น5ครับคือในจำนวน5สูตรนี้ที่ผมจะให้ไว้ลองจับกลับไปกลับมาก็ได้ครับหรือจะไปดูสูตรเด่นรักคุณเท่าฟ้านั่นแหละครับไปดูว่าหลัก10มันเป็นตัวไหนที่มันชนกันครับมีเคล็ดลับก็จะแนะนำแต่ท่านต้องทำตามด้วยนะครับต้องไปดูช่วยตัวเองนะครับผมก็จะช่วยอีกแรงหนึ่งช่วยผลักดันนะครับไม่ใช่ผลักไอ้ลงเหวนะครับผลักดันให้ขึ้นเป็นกองเงินกองทองมาล้วงเจ้ามือกันดีกว่าครับวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนก็เลยคิดถึงทุกท่านครับเอาสูตรไว้มาฝากคิดซะว่ารับสมองครับเอาไว้คมกริบเลยนะร่างตัวเดียวสูตรเดียวครับวันที่16 เมษายนเด่น5ไฟครับก็แรงใจหน่อยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่เหลือบากว่าแรงนะครับไม่เหนือบากว่าแรงไม่หนักหนาสาหัสจนเกินไปนะครับผมให้สูตรไปแล้วครับ2สูตรอันนี้สูตรที่3เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ในหน้า YouTube ครับสถิติแล้วก็การคำนวณให้ท่านได้ดูไม่ใช่ว่าตัวเดียวมาจากไหนไม่รู้แต่ของผมจะให้ไปบวกออกมาครับว่าผมเนี่ยเอามายังไงคิดออกมาได้ยังไงให้ท่านย้อนหลังกลับไปดูมีสมองมีตามีมือคำนวณด้วยมือครับไม่ได้ใช้โปรแกรม
มาเป็นแฟนพันล้านกันที่นี่หาสูตรหวยครับไม่มีวันหมดก็จะทำเสร็จแต่ละสูตรนี่ต้องใช้เวลาครับต้องสร้างต้องบีบไฟล์บีบให้หน้าเขียวให้เขาอัดขึ้น YouTube ครับบีบให้เล็กลงครับไม่งั้นแล้วมันจะอัปโหลดนานครับบางทีตอนเดียวถ้าไม่บีบให้เล็กลงไม่บีบไฟล์นะครับ8 ชั่วโมงนั่นแหละครับก็เลยใช้วิธีต้องบีบอัดให้เล็กลงแล้วก็อัพขึ้นมาจะได้เร็วขึ้นตามใจท่านว่องไวครับน่าจะดูดีขึ้นกว่าที่ผ่านมานะครับเพราะว่ามีกราฟิกอะไรดูไม่จำเจครับเดี๋ยวจดสูตรไว้ไปดูก็ได้แต่ผมจะลงให้ช่วงกลางๆนะครับจดเก็บไว้ด้วยมันต้องเข้า2สูตรครับที่ผมให้ไว้เนี่ย5สูตรเนี่ยเพราะเลขล่างก็เอาแค่2ตัวจะเข้าสูตรไหนมาดูกันครับแต่ผมก็ให้แนวทางไว้แล้วครับว่าสูตรชนล่างหลัก10 5สูตรนะวันนี้ต้องเข้าอีกวันที่เราก็เข้าเฉพาะหลัก10ครับหลักหน่วยผมเข้าเฉพาะบางสูตรเหมือนกันแต่ว่าเอามาชนเป็นเด่นเนี่ยจับคู่ให้ท่านพลาดไปบอกแล้วว่าท่านต้องช่วยตัวเองด้วยเข้าใจตรงกันนะสูตรที่3กำลังทำครับเนี่ยตอนนี้ผมอัดเสียงอยู่แล้วก็เอาไปบีบไฟล์ครับบีบไอ้หน้าเขียวแล้วก็อัพขึ้น YouTube เลยอยากคิดว่าบีบอย่างอื่นนะครับหน้าเขียวนี่หมายถึงว่าอากาศมันร้อนมากกับวันนี้ดูสูตรที่นี่ครับมีเด็ดคำนวณอย่างง่ายๆครับไม่มีพลิกแปลงอะไรมากบวกอย่างเดียวบวกให้เหลือตัวเดียวแล้วก็ไปบวกต่อครับบวกให้เหลือตัวเดียวบวกต่อแล้วก็ไปบวกโค้ดออกมาก็แค่นั้นนะครับย้อนหลังได้เลยครับแล้ววันหลังว่างๆผมจะเอาย้อนหลัง400 กว่างวดเอามาให้ดูครับถ้าท่านต้องการดูครับเขียนโพสต์ไว้หน้า YouTube ได้เลยครับถ้าท่านเงียบไม่มีใครตอบแสดงว่าท่านไม่สนใจครับผมก็จะไม่ทำให้ดูยัดเยียดมากไปครับเดี๋ยวมันไม่ดีกินข้าวกินอาหารต้องกินตอนที่หิวครับมันถึงจะรู้รสรู้คุณค่าของอาหารเหมือนสูตรเหมือนกันครับยัดเยียดมากไปท่านได้รับเกินไปไม่มีการวิเคราะห์เจาะลึกไม่มีการคัดอะไรมันก็ไม่มีความหมายครับมาแล้วอย่าบ่นครับที่นี่ให้ท่านคำนวณเองวิเคราะห์เองด้วยบางท่านนี่เห็นเกิน3 4 5สูตรเริ่มบ่นแล้วจะเอาสูตรเดียวตัวเดียวไว้วันหวยออกครับใกล้ๆ4 โมงเย็นนั้นเดี๋ยวผมจะให้ครับจะเอาวัดไหนบอกมาเลยครับได้แน่นอนครับท่านแล้วก็จะต่อสูตรที่4ครับตายแน่ถ้าไม่มาสูตรที่4เดี๋ยวจะต่อนะครับแล้วก็ประมวลผลดูว่าตัวไหนท่านชอบแล้วตัวไหนที่ผมชนไว้ให้ที่จับคู่ไว้ให้แล้วกับรวยทั้งประเทศนะครับรวยทั้งประเทศวันนี้คิดว่าน่าจะเข้าสูตรเดียวนะ
แต่ถ้าชนมาเหลือ3ตัวนั่นก็อาจจะติด1ตัวเอาหลัก10หลักคุณเท่าฟ้าที่ชนไปนะเอามาจับน่าจะได้คู่แล้วครับคู่สมรสคู่รวยคู่เงินคู่ทองครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครับตายแน่สูตรที่4ก็คิดดูคำนวณดูครับเอาไปประมวลผลกับสูตรเด่นที่ผมให้ไว้ก่อนหน้านี้มีหลายสูตรแล้วก็สูตรดับเอามาตัดครับช่วยตัวเองนะครับโตแล้วการช่วยตัวเองดีที่สุดครับไม่ต้องง้อใครมากมายสูตรนี้เด่น5ครับคือในจำนวน5สูตรนี้ที่ผมจะให้ไว้ลองจับกลับไปกลับมาก็ได้ครับหรือจะไปดูสูตรเด่นรักคุณเท่าฟ้านะครับไปดูว่าหลัก10มันเป็นตัวไหนที่มันชนกันครับมีเคล็ดลับก็จะแนะนำแต่ท่านต้องทำตามด้วยนะครับต้องไปดูช่วยตัวเองนะครับผมก็จะช่วยอีกแรงหนึ่งช่วยผลักดันนะครับไม่ใช่ผลักให้ลงเหวนะครับผลักดันให้ขึ้นเป็นกองเงินกองทองมาล้วงเจ้ามือกันดีกว่าครับวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนก็เลยคิดถึงทุกท่านครับเอาสูตรไว้มาฝากคิดซะว่ารับสมองครับเอาไว้คมกริบเลยนะร่างตัวเดียวสูตรเดียวครับวันที่16เมษาล่างหลัก10 5สูตรนะวันนี้ต้องเข้าอีกวันที่เราก็เข้าเฉพาะหลัก10ครับหลักหน่วยผมเข้าเฉพาะบางสูตรเหมือนกันแต่ว่าเอามาชนเป็นเด่นนะจับคู่ให้ท่านพลาดไปบอกแล้วว่าท่านต้องช่วยตัวเองด้วยเข้าใจตรงกันนะสูตรที่3กำลังทำครับเนี่ยตอนนี้ผมอัดเสียงอยู่แล้วก็เอาไปบีบไฟล์ครับบีบไอ้หน้าเขียวแล้วก็อัพขึ้น YouTube เลยอยากคิดว่าบีบอย่างอื่นนะครับหน้าเขียวนี่หมายถึงว่าอากาศมันร้อนมากกับวันนี้ดูสูตรที่นี่ครับมีเด็ดคำนวณอย่างง่ายๆครับไม่มีพลิกแปลงอะไรมากบวกอย่างเดียวบวกให้เหลือตัวเดียวแล้วก็ไปบวกต่อครับบวกให้เหลือตัวเดียวบวกต่อแล้วก็ไปบวกโค้ดออกมาก็แค่นั้นนะครับย้อนหลังได้เลยครับแล้ววันหลังว่างๆผมจะเอาย้อนหลัง400 กว่างวดเอามาให้ดูครับถ้าท่านต้องการดูครับเขียนโพสต์ไว้หน้า YouTube ได้เลยครับถ้าท่านเงียบไม่มีใครตอบแสดงว่าท่านไม่สนใจครับผมก็จะไม่ทำให้ดูยัดเยียดมากไปครับเดี๋ยวมันไม่ดีกินข้าวกินอาหารต้องกินตอนที่หิวครับมันถึงจะรู้รสรู้คุณค่าของอาหารเด่นไฟครับขอแรงใจหน่อยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่เหลือบากว่าแรงนะครับไม่เหนือบากว่าแรงไม่หนักหนาสาหัสจนเกินไปนะครับผมให้สูตรไปแล้วครับ2สูตรอันนี้สูตรที่3เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ในหน้า YouTube ครับสถิติแล้วก็การคำนวณ
ให้ท่านได้ดูไม่ใช่ว่าตัวเดียวมาจากไหนไม่รู้แต่ของผมจะให้ไปบวกออกมาครับว่าผมเนี่ยเอามายังไงคิดออกมาได้ยังไงให้ท่านย้อนหลังกลับไปดูมีสมองมีตามีมือคำนวณด้วยมือครับไม่ได้ใช้โปรแกรมมาเป็นแฟนพันล้านกันที่นี่หาสูตรหวยครับไม่มีวันหมดก็จะทำเสร็จแต่ละสูตรนี่ต้องใช้เวลาครับต้องสร้างต้องบีบไฟล์บีบให้หน้าเขียวแล้วก็อัดขึ้น YouTube ครับบีบให้เล็กลงครับไม่งั้นแล้วมันจะอัปโหลดนานครับบางทีตอนเดียวถ้าไม่บีบให้เล็กลงไม่บีบไฟล์นะครับ8 ชั่วโมงนั่นแหละครับก็เลยใช้วิธีต้องบีบอัดให้เล็กลงแล้วก็อัพขึ้นมาจะได้เร็วขึ้นตามใจท่านว่องไวครับน่าจะดูดีขึ้นกว่าที่ผ่านมานะครับเพราะว่ามีกราฟิกอะไรดูไม่จำเจครับเดี๋ยวจดสูตรไว้ไปดูก็ได้แต่ผมจะลงให้ช่วงกลางๆนะครับจดเก็บไว้ด้วยมันต้องเข้า2สูตรครับที่ผมให้ไว้เนี่ย5สูตรเนี่ยเพราะเลขล่างก็เอาแค่2ตัวจะเข้าสูตรไหนมาดูกันครับแต่ผมก็ให้แนวทางไว้แล้วครับว่าสูตรชนรวยแน่ถ้าไม่มาสูตร3ตายแน่ครับถ้าไม่มาเป็นแค่ชื่อสูตรครับให้มันฟังดูแล้วระวังตัวเองครับไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับผมเอาสูตรมาเสนอเท่านั้นเองไม่ได้เป็นผู้รู้มากเพราะผมไม่ได้เป็นผอ.กองสลากนะครับจำไว้ด้วยผมแค่ผัวยายแอว ขออภัยครับล้อเล่งเป็นแค่สูตรคำนวณหวยแค่นั้นเองครับอย่าไปจริงจังมากถ้าตรงกันก็รวยไปถ้าผิดพลาดก็ซวยนะครับระวังให้ดีชื่อสูตรผมเตือนใจตอนนั้นว่าตายแน่ถ้าไม่มาสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่3นะครับอยากให้ท่านได้ในร่ำในรวยจากการเล่นหวยจะเป็นจริงหรือเปล่า50-50ครับอยู่ที่ดวงนะไม่อย่างนั้นผมเป็นเศรษฐี 2,000 ล้านไปแล้วป่านนี้นะครับวันนี้กลับมาจากเล่นน้ำทำบุญมาเจอสูตรหวย